ค่ะวันนี้จะมาอธิบายการทำงานของ CPU นะคะ MCS 51นะคะหรือ MCS 51เบื้องต้นนะคะอันนี้คือ IC MCS 51นะคะจะมีทั้งหมด40ขาแบ่งเป็นขาพอร์ต32ขาซึ่งพอร์ตหนึ่งจะมี8บิตมีทั้งหมด4พอร์ตนะคะก็คือมี4พอร์ตคือตึ๊ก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 แล้วก็แต่ละพอร์ตก็จะมี8บิตโดย CPU ตัวนี้นะคะจะมีขา Actal นะคะ2ขาซึ่งต่อกับ Keystone ตัวนี้โดยจะมีตัวถังเหล็กซึ่งช็อตลงกาวนะคะเพื่อกรองน้อยและมีขารีเซ็ตต่อกับโลจิก1จะทำงานนะคะแล้วก็จะมีขา EA ซึ่ง EA ตัวนี้เป็นตัวแบ่งหน่วยความจำภายในกับภายนอกถ้า EA เป็นโลจิก1จะใช้เป็นรอมภายในถ้า EA เป็นโลจิก0ค่ะถ้า EA เป็นโลจิก0นะคะจะใช้เป็นรอมภายนอกค่ะอันนี้คือรูปของ timing diagram นะคะจะเห็นได้ว่าถ้า Present ลง low ข้อมูลจะออกจาก ROM ไปที่ CPU โดยโปรแกรมและข้อมูลจะใช้ A0 ถึง A15 ด้วยค่ะนี่คือส่วนในรูปของวงจรนะคะก็จะมี CPU ตัวนี้แล้วก็จะต่อเข้ากับ ROM แล้วก็ RAM นะคะก็เราจะใช้373เนี่ยเก็บข้อมูลจาก D0 ถึง D7 ผ่านพอร์ต0ก็คือพอร์ตตัวนี้นะคะไปไว้ที่ Q ซึ่งไปต่อกับ A0 ถึง A7 ของ Memory นะคะส่วนพอร์ต1ก็คือจะต่อตรงได้เลยและให้ขา read ของ ROM ต่อกับขาของ Present ของ CPU ก็คือขา read ของ ROM นะคะขาตัวนี้นะคะต่อกับ Present ของ CPU ส่วนขา read และขา write ต่อกับ37และ36ตามลำดับก็คือขา read ขา write ก็คือของ RAM นะคะต่อกับ37และ36ตามลำดับและขา A15 และขาของ A15 นะคะจะต่อเข้ากับจีนขาของ G1 ของ138นะคะค่ะอันนี้นะคะคือในส่วนของถ้ามองในรูปของแผนภูมินะคะแผนภูมินี้จะว่าด้วยส่วนของ Memory โดยของ Memory นะคะจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือเป็น ROM กับเป็น RAM หรือ I/O นะคะคือตัวเดียวกันซึ่ง ROM เนี่ยก็คือโปรแกรมส่วน RAM ก็คือข้อมูลโดยจากแผนภูมินะคะสำนักเนี้ยจะมองว่าโปรแกรมกับข้อมูลเป็นคนละส่วนกันกล่าวคือใช้ address คนละตัวกันส่วนของโปรแกรมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนของหน่วยความจำภายในและภายนอกนะคะจะแบ่งกันอย่างชัดเจนแต่ว่าส่วนของข้อมูลเนี่ยจะมองว่า memory กับ I/O เป็นสิ่งเดียวกันต่อมาในส่วนของโปรแกรมนะคะจะมีหน่วยความจำภายในที่มี 4K 16K และ 32K หากเกินนั้นจะไปใช้หน่วยความจำภายนอกโดยจะกำหนดให้ 0H ถึง 7FH เป็นROMภายในนะคะค่ะในการทำงานส่วนของข้อมูลนะคะด้านส่วนของข้อมูลจะว่าด้วยเรื่อง address จะมี F0H ถึง 83H นะคะค่ะแล้วเป็น I/O ภายในซึ่งจะมีพอร์ต0ก็คือตัวนี้นะคะพอร์ต0เป็น 80H ไล่ตามไปเลยพอร์ต1เป็น 90H พอร์ต2เป็น พอร์ต2เป็น A0H ส่วนพอร์ต3จะเป็นเป็น B0H นะคะซึ่งแต่ละพอร์ตเนี่ยจะทำการรับส่งข้อมูลได้ก็คือเช่นการต่อ LED เพื่อส่งข้อมูลออกและการต่อคีย์บอร์ดเพื่อรับข้อมูลเข้านะคะค่ะต่อไปเป็นคำสั่งการย้ายข้อมูลนะคะถ้าเป็นการย้ายข้อมูลภายในนะคะคือตัวนี้นะคะจะเป็นคำสั่ง move เช่น move A 80H นะคะก็คือการรับข้อมูลเข้าไปที่พอร์ต0ไปเก็บที่ register การย้ายข้อมูลภายนอกจะใช้เป็นคำสั่ง move x แทนนะคะก็ดังรูปนี้นะคะ